วัสดีค่ะวันนี้จะมาสอน3เทคนิคดีๆที่ทำให้คลิปของเราไม่น่าเบื่ออีกต่อไปด้วย Viva Video เลือกโปรแกรม Viva Video ค่ะแล้วเลือกที่ Edit ค่ะเลือกวิดีโอที่อยู่ในเครื่องของเราเลยเอาใน Camera นะคะที่เราถ่ายเตรียมเอาไว้แล้วอันนี้ก็จะขอเป็นตัวอย่างวิดีโอที่น้องเขาเล่นสไลเดอร์น้ำแข็งนะคะแล้วก็กดที่ Add เลยค่ะอันนี้มันก็จะอัปโหลดเข้ามาในโปรแกรมนะคะก็รอไปจนถึง 100% เมื่อไหร่เราก็จะมาเริ่มทำเทคนิคกันเลยค่ะอันนี้เรียบร้อยแล้วกดที่ดันเลยค่ะอันนี้ก็เป็นวิดีโอต้นฉบับนะคะที่เรายังไม่ได้ใส่เทคนิคพิเศษเข้าไปก็จะเป็นน้องเขาสไลเดอร์ลงมาปกตินะคะเราจะมาลองดูเทคนิคแรกกันเลยเลือกที่เมนู Edit ค่ะแล้วก็เลือกที่คลิป Edit ค่ะเราจะตัดวิดีโอเฉพาะช่วงที่น้องสไลด์ลงมานะคะก็เลือกที่ Split เลยค่ะแล้วเราก็เลื่อนไปตำแหน่งที่เราต้องการจะตัดนะคะพอได้ตำแหน่งที่เราต้องการแล้วก็กดที่โอเคเลยค่ะพอเราตัดเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะทำซ้ำวิดีโอค่ะตอนนี้เลือกที่ตัดก่อนกดโอเคค่ะได้ตำแหน่งแล้วต่อไปแล้วก็เลือกคลิปช่วงแรกค่ะแล้วกดที่ Duplicate เลยค่ะก็จะได้วิดีโอเหมือนกันมาซ้อน2อันแล้วนะคะกดที่ More เลยค่ะแล้วเลือกที่ Reverse นะคะวิดีโออันที่2นะคะที่เราจะเอามาทำให้มันเล่นย้อนกลับนะคะเสร็จแล้วก็ลองดูเลยก็จะได้แบบนี้ค่ะจากที่น้องไหลลงมาก็จะเป็นการไหลย้อนขึ้นไปนะคะเทคนิคแรกเรียบร้อยง่ายๆแค่นี้เองค่ะเทคนิคที่2ก็คือการทำเรื่องของ Speed ค่ะก็อยู่ในเมนูเดียวกันนี้เลยค่ะเมนู More ค่ะแล้วก็เลือกที่คลิป Speed ค่ะอันนี้ก็จะมีให้เร่งความเร็วได้แล้วก็ทำให้ช้าได้ทำให้เร็วได้นะคะ อันนี้ให้เร็ว4เท่าเลยค่ะปึ๊ดหรือจะทำให้ช้าเราก็เลือกย้อนมาที่ 1/2x 1/4x อันนี้ช้าและแต่ไอเดียของใครแต่ละคนเลยนะคะว่าคลิปนั้นเราจะเร่งให้มันเร็วหรือเราจะทำให้มันช้าวันนี้จะขอทำแบบเร็วนะคะก็เลือกความเร็วเป็น 2x ความเร็วเร่งขึ้นเป็น2เท่าเลยค่ะลองมาดูวิดีโอกันค่ะเทคนิครีเวิร์สแล้วก็คลิปสปีดง่ายใช่ไหมคะ2เทคนิคนี้เป็นเทคนิคง่ายๆแต่จะเพิ่มความฮาให้กับคลิปของเราได้มากทีเดียวลองนำไปปรับใช้ดูตามไอเดียของแต่ละคนเลยนะคะอีกเทคนิคหนึ่งที่จะคือการใส่ซาวด์เอฟเฟกต์ค่ะในโปรแกรมนี้ว่าเนี้ยก็จะมีซาวด์ฮาหลายๆอันอยู่ในโปรแกรมแล้วค่ะไม่ต้องไปหาโหลดเพิ่มจากที่ไหนเลยเลือกที่เมนู Edit เหมือนเดิมนะคะแล้วก็เลือกที่ซาวด์ค่ะนี่เลยปุ่มซาวด์เอฟเฟกต์ค่ะก็จะมีเสียงหลายเสียงนะคะที่ในโปรแกรมเขาจัดมาให้เราอยู่แล้วลองเลือกตำแหน่งของวิดีโอที่เราจะเลือกตำแหน่งตรงช่วงที่เราจะเพิ่มซาวด์เข้าไปนะคะแล้วก็กดที่คำว่า Sound Effect ค่ะนี่ตรงนี้เราจะเอาเสียงไหนแล้วก็เลือกเลยค่ะขอเป็นเสียงนี้ดีกว่าค่ะเพิ่มอีกก็ได้ค่ะเอาเสียงนี้ดีกว่าเต้าเว้าอย่างนี้ดีกว่าค่ะลองกดเพลย์ดูค่ะเลื่อนไปตรงตำแหน่งที่เราต้องการนะคะเพิ่ม Sound Effect ที่เราชอบเลยนี้ก็ได้เสียงเบาไปก็เพิ่มเสียงได้เลื่อนมาตรงแถบสีส้มๆค่ะกดที่ Edit นะคะเพิ่มเสียงตรงวอลลุ่มด้านซ้ายเลยลองฟังดูกันค่ะไม่ดังเพิ่มอีก
ลองกดเพลย์ดูมาเลยถ้าเราโอเคแล้วก็กดที่เครื่องหมายถูกด้านบนนะคะเจ็บกดเลยค่ะไม่ ยากเลยใช่ไหมคะ3 เทคนิคง่ายๆลองใช้ดูกันเลย